จะเป็นคลุกข้าวหมูสับแล้วก็มีโบราณอีกที่หนึ่งครับโบราณเดี๋ยวผมทำให้เผ็ดธรรมดานะครับครับไข่ดาวค่ะ ใส่ได้เลย ไข่ดาวที่พี่ใส่แยกไปไม่ใช่เหรอคะ ปกติใส่แยกนะครับ ใช่แยกกล่อง โอเคถ้างั้นฮะแยกกล่องอ๋อใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงได้เลยครับ